สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับจะย้ายแล้วครับนี่โอ้ยเนาะผู้สาวครับอาจารย์ออสจะย้ายโบครับขึ้นเทรลเลอร์แล้วขับเทรลเลอร์โดยช่างเอียวครับจะไปทางไหนครับช่างเอียวโอ้มาแล้วครับเทรลเลอร์โอ้ยช่างเอียวรถเลี้ยวใส่เขาด้วยนั่นรถข้างหลังนะอ้าวสิขึ้นบ่นี่เอาขึ้นครับโอ้ยบังคับใหญ่มากเลยขับโดยช่างเอียวครับแต่เด็ดย้ายครับเดี๋ยวจะขึ้นเทรลเลอร์แล้วเดี๋ยวมาดูอาจารย์ออสขึ้นเทรลเลอร์ครับโอ้ตัวเดินแรงครับบิดเลยเอาพี่เดี๋ยวรถก็ไหลดอกโอ้ออกกำลังกายครับโบกรถเนี่ยโอ้ยขึ้นคนเดียวเลยครับอาจารย์ออสไม่ต้องมีคนขับเทรลเลอร์ครับนี่ดึงแคร็กโอ้เดินขึ้นเลยครับจะหันไปค้ำไหมเนี่ยจะค้ำไหมไม่ค้ำเลยบ่อ๋อค้ำอยู่ครับนึกว่าจะเดินขึ้นเลยโอ้โอ้ยบาดเสียวครับโอ้ยเอาทิมก่อนก็ได้ดอกยาสูบนะมาเลยครับมาเลยผู้สาวครับ
เดี๋ยวรถเฮ้ยเจ้าก็แม่นมักหมุนเนาะ สายมุดครับโอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ครับสงสัยกินข้าวเย็นเสร็จเดี๋ยวจะย้ายโอ้ยส่วนรถเขาเด้อช่างเอี่ยวคนก็ใช้ถนนเส้นนี้เยอะครับต้องระมัดระวังอะไรคุณร้อยด้วยคาเกียร์ไม่ได้ป่ะเพื่อความปลอดภัยครับต้องหาอะไรหนุนล้อซะหน่อยครับเพราะว่าไมโครอยู่บนรถโอเคครับเรียบร้อยแล้วย้ายไปตรงเอาคือบนลงมาลงมาลงมาลงไม่ได้ป่ะโอ้ยตกใจเบิดว้ายังวะ สูบยาอีกกำลังพ่นนะใส่หน้ากากไปปุ๊บรถเขาดังจะคล้องเบิดเลยอะไร ฮะ เมื่อกี้อะไร หน้ากาก ฮะ สังคมหน้ากากครับพ่นควนบ่ออกเนาะมองปากน้อยเดียวลงมา พี่วุฒิกับไป ขอ แล้ว ให้อภัยแล้ว มาลงมา เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสิอุ้มหรอกเอาลงมาเขาให้อภัยแล้วนี่ล่าสิดอก พี่จ่าโดนนี่แหละจิ๊กกรูจิ๊กกรู ยอดครับ เชียวครับมักจกครับ เอาบอกจกหนูไหมพี่ ไม่จกครับจกอีหนูเล่นเข้าไปเยอะ เจ้ายานโบอ่านลงมาเนี่ย กลัวครับแกล้งเขา มันไม่กล้าลงมาบ่เนี่ยมันไม่กล้าแล้ว เกิดมันอยู่ใส่แล้วบัดนี้ พูดแล้วเทิงหลังคาพูดแล้วครับสติ๊กเกอร์มีครับ250พร้อมส่งครับพี่เปเรมเนอะดูไป เอาใครขับร็อกกี้นะ ทง ทอทงบ่ คือเสียงดังดีได้คือเนี่ย ยัง โอ้แน่นเลยดังโคตรดีอ่ะดังอย่างดึกอ่ะเป็นโคตรแน่นอ่ะโอเคครับพอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ พอกันคิดหนาแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ